กลับมาพบกับ Kiss DIY ค่ะวันนี้มีผลไม้น่ารักมาฝากกันด้วยไปดูวิธีทำผลไม้รวมคุณสิงโตกันเลยค่ะเราจะเริ่มที่เตรียมผลไม้เป็นชิ้นขนาดต่างๆแบบนี้นะคะจากนั้นก็นำสับปะรดมาวางค่ะตามด้วยวางส้มที่แกะเป็นชิ้นๆไปรอบสับปะรดเลยค่ะเราได้หน้าและหัวของสิงโตมาแล้วนะคะทีนี้ก็นำกล้วยหอมที่ตัดเป็นชิ้นวงกลมวางลงไปค่ะตามด้วยองุ่นลูกเล็กๆค่ะวางลงบนกล้วยทั้ง2ชิ้นเลยตรงนี้จะเห็นว่าเป็นตาของสิงโตนั่นเองทีนี้ก็วางแครอทที่ตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมตามลงไปค่ะทำหนวดของสิงโตสักหน่อยด้วยแตงกวาที่ตัดเป็นเส้นแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดด้วยองุ่นนั่นเองค่ะแค่นี้ผลไม้ของเราก็กลายเป็นสิงโตแล้วครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะกดติดตามได้ที่ Kiss Kitchen Channel อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ